ฟังนิทานกันแล้วชาวนาคนหนึ่งได้เลี้ยงลาและสุนัขไว้หนึ่งตัวคอยประคบประงมเป็นอย่างดีมันจึงได้โตวันโตคืนจนเจ้าของนั้นนำไปใช้งานและให้ฟางข้าวกับข้าวโอ๊ตให้กินเป็นประจำทุกวันส่วนหมาตัวเล็กนั้นไม่ต้องทำอะไรพอเห็นหน้าเจ้านายก็วิ่งเข้าไปประจบสอพอกระดิกหางยกแข้งยกขาเลียตามมือตามเท้าคอยประจบเจ้านายให้เจ้านายนั้นหัวเราะชอบใจและอารมณ์ดีพอเจ้านายอารมณ์ดีแล้วก็ให้อาหารแก่เจ้าหมาตัวเล็กนั้นกินเป็นประจำเจ้าลาเห็นนายรักเจ้าหมาตัวเล็กนั้นเป็นอย่างมากตนเองจึงได้คิดว่าเราอุตส่าห์ทำงานให้ทั้งวันเป็นงานที่หนักทั้งนั้นแต่ทำไมนายถึงไม่เคยให้เรากินอาหารดีๆบ้างเลยอย่างมากก็แค่ฟางแล้วก็ข้าวโอ๊ตเท่านั้นเนื้อนมดีๆไม่เคยจะตกถึงท้องข้าเลยแต่กลับกันเจ้าหมาตัวเล็กนั้นมันทำอะไรเพียงนิดๆหน่อยๆกระโดดโลดเต้นไปมาเพียงแค่ประจบเจ้านายก็ได้กินอาหารดีๆแล้วมันน่าน้อยใจจริงๆเห็นทีว่าข้าจะต้องทำแบบนั้นบ้างแล้วล่ะมันได้คิดพอรุ่งเช้าเจ้าลาก็ได้แอบเข้าไปในบ้านแล้วไปกระโดดโลดเต้นยกแข้งยกขาทำท่าประจำเหมือนกับเจ้าหมานั้นทำเจ้านายที่ไม่เคยเห็นเจ้าลาเป็นแบบนี้มาก่อนก็ตกใจเพราะว่าไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้เฮ้ยมันเป็นอะไรของมันน่ะเจ้าลาตัวนี้มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะไปออกไปนะเจ้ามาทำอะไรแบบนี้เนี่ยเจ้าของได้พูดและไล่มันออกไปแต่เจ้าลาไม่ยอมไปและพยายามทำเลียนแบบหมาเพื่อให้เจ้านายนั้นรักมันเจ้าของได้ไล่ลาลาก็ไม่ยอมหนีคิดว่าลานั้นเป็นบ้าจึงได้คว้าไม้ไล่ตีเจ้าลาลาตกใจเห็นนายนั้นใช้ไม้ไล่ตีไม่รูปหลังรูปไหล่มันเหมือนกับเจ้าหมาตัวเล็กแต่มันก็ไม่ละความพยายามยังคงเรียนแบบเจ้าหมาตัวเล็กนั้นอยู่กระโดดไปกระโดดมาเจ้าของกลัวว่าลานั้นจะเข้ามาทำอันตรายก็คิดว่าลาเสียสติไปแล้วจึงเอาไม้ไล่ตีจนลาเจ็บทนไม่ได้จึงวิ่งหนีไปอย่างสะบักสะบอมที่สุดหมาตัวเล็กๆแอบไปดูและเห็นเจ้าลานอนซมอยู่ตนเองจึงได้พูดขึ้นว่าลาเอ้ยเน่เจ้าก็ยังคงเป็นลาที่โง่เขลาอยู่เช่นเดิมนะหน้าที่ของเจ้าก็คือการรับใช้เจ้านายเพื่อลากสิ่งของเจ้าเอาอย่างฉันมันไม่ได้หรอกนะหน้าที่ของฉันน่ะก็คือการประจบเจ้านายทำให้เจ้านายรักเจ้านายหลงเน่แล้วฉันก็ได้กินของดีๆซะด้วยเซ่เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเจ้านายน่ารักฉันมากกว่าแกลาได้ยินดังนั้นแม้จะคลางด้วยความเจ็บปวดแต่ก็อดโมโหไม่ได้จึงได้พูดว่าเจ้าหมาตัวเล็กยังมาพูดเหน็บแนมฉันนะแต่เดี๋ยวถ้าฉันโมโหขึ้นมาละก็โอ๊ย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 แกจะทำไมคืนทำฉันสิฉันจะฟ้องเจ้านายเจ้านายต้องลงโทษแกแน่ๆเพราะว่านายน่ะรักฉันมากกว่าแกได้ยินไหมนายน่ะรักฉันมากกว่าแกเฮ้ยฉันไม่ได้เกิดมาเป็นหมาบ้างก่อนแล้วไปเจ้าหมาปากเสียอย่างแกอย่ามาเยาะเย้ยฉันนะแกน่ะอวดเก่งว่านายรักแกเหรอนายของแกน่ะไม่มีความยุติธรรมฉันทำงานให้ตังค์มากมายแต่เขากลับไม่เห็นความดีของฉันแต่ดูแกสิดูสิ่งที่แกทำสิทำไมแกถึงได้มากกว่าฉันรู้ไหมว่าเพราะอะไรเพราะว่าแกทำผิดหน้าที่แกจึงถูกลงโทษไงข้าไม่อยู่ดีกว่าหายเร็วๆนะจุลาเฮ้ยเถียงยังไงก็ไม่ชนะข้าไม่เถียงกับเจ้าก็ได้เมื่อเจ้าหมาพูดแล้วก็เลยหนีไป